หนูชื่นชมพี่ฝ้ายในการทำงานมากๆ ตั้งแต่หนูเกิดมาพี่ฝ้ายเป็นคนที่ทำงานเก่งที่สุดในชีวิตที่หนูเคยเจอแล้วเลยรู้สึกว่าอยากหยิบใช้แบบว่าความสามารถของเขาในการทำงานที่มันแบบหลากหลายด้านมาใช้กับตัวเอง คนอื่นเขาก็ทำงานกันเนาะก็ทำงานต่างกันยังไงไม่คือพี่เป็นคนขยันอะแล้วเป็นคนแบบว่าทำงานเก่งมากๆอะหมายถึงทำงานทุกวันเนาะใช่แบบทำงานตลอดเวลาตลอดเวลาแล้วก็หลายหน้าที่หลายบทบาทแต่ว่าเขา manage ได้แบบดีทุกบทบาทเนี่ยก็เลยอยากจะหยิบเอาตรงนั้นมาด้วยขอได้ไหมล่ะเอาไปเลยเฮ้ยมีแต่ฉากที่ฝ้ายบอกว่าตอมเล่นเป็นตัวเองมากเลยแบบไม่ว่าเวลาที่จะวีนเวลาที่จะแบบเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบอันเนี้ยคืออะตอมมากเลยอะแบบบางทีบางอย่างยังแบบบอกน้องเลยว่าอันเนี้ยคือเป็นอะตอมมากเลยแบบห่างเสียงแบบนี้น้ำเสียงแบบนี้คำพูดที่น้องชอบใช้อะไรเงี้ยเพราะส่วนใหญ่ในเวลาที่เราเล่นมันจะมีการอิมพอไวส์ใช่ไหมใช่ไอตอนฉากในครัวไหมที่หนูแอบทำเค้กอะหนูก็นึกถึงฉากนั้นเหมือนกันเพราะว่าค่อนข้างเห็นฟีดแบ็กฉากนี้เยอะเหมือนกันแล้วก็เลยบอกว่าแบบฉากนี้เราสองคนน่ารักมากเลยฉันหิวไม่ได้เลย ไม่ต้องเลยที่เสร็จเดี๋ยวก็ไปก็คือมันเป็นฉากที่แบบมันเป็นฉากเหมือนจะกึ่งแสดงความแบบอารมณ์เหมือนกันนะแต่ว่าอยู่ๆน้องก็บอกว่าฉันหิวอยู่ๆก็พูดขึ้นมาว่าฉันหิวไม่ได้หรือไงอย่างเงี้ยคือแบบแพ้เสียงในหัวตลกมากอ่ะวันนั้นมันก็เลยเป็นฉากที่ฝ้ายรู้สึกว่ามันน่ารักดีเยอะมากเลยอ่ะสำหรับฝ้ายคือเยอะมากแฟนๆรู้อยู่แล้วว่าซีรีส์เรื่องนี้หลักๆก็คือเพื่อแฟนๆอยู่แล้วก็เห็นฟีดแบ็กว่าแบบคำพูดที่ทำให้ฝ้ายอ่านแล้วร้องไห้เลยกับคำพูดคำเดียวคำนั้นเลยอ่ะซึ่งอันนี้ไม่มีใครรู้ไม่กล้าบอกใครด้วยเขินเป็นคำพูดที่บอกว่าเหมือนแบบ she's back อ่ะเหมือนแบบกลับมาแล้วแบบในการเล่นซีรีส์แบบ she's come back อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ she's back แบบ on the screen แล้วอ่ะมันก็เลยรู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่แค่เราที่รอคอยแฟนๆก็รอคอยเพราะการแสดงเป็นอาชีพที่เรารักใช่ไหมแล้ววันหนึ่งที่มีคนที่แบบรอคอยที่จะเห็นการแสดงของเรามันรู้สึกมันตื้นตันมันเป็นแค่คำพูดเล็กๆแต่มันทำให้เรารู้สึกแบบการร้องไห้วันนั้นมันเป็นการร้องไห้ที่แบบมันตื้นตันมันแบบปลื้มใจอะค่ะมันก็เลยรู้สึกว่าI'm back หนูเห็นเหมือนกันหรอใช่หนูก็เห็นหนูก็ดีใจแทนพี่ฝ้ายด้วยเพราะว่าเขาก็ทำทุกอย่างมาได้แบบโหยังตั้งใจมากๆส่วนของหนูก็เห็นทุกข้อความหมดเลยก็ดีใจเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นการ์ดหรือว่าเป็นของเป็นอะไรต่างๆนานาแบบว่าแฮปปี้มากๆดีใจมากรู้สึกว่าอบอุ่นมากๆเลยที่เขามาทำอะไรให้เราได้มากขนาดนี้ใช่ค่ะทั้งคิ้วแตกฉากแบบฉากจบไม่ใช่ฉากจบดิฉากเกือบจบเป็นอะไรที่แบบคือเป็นซีนที่ทั้งวันอะร้องไห้ทั้งวันแล้วพี่ฝ้ายบูด้วยฝ้ายไม่เคยชอบเล่นบูเลยใช่ปะ แบบยังไงก็ยังคงไม่ชอบอะรู้สึกว่าตัวเองทำได้ไม่ดีแล้วก็ไม่คุ้นชินกับการเล่นบูแต่พอได้มาเล่นถามว่าสนุกไหมก็สนุกนะคะแต่ว่ามันต้องคอนโทรลอารมณ์ด้วยการเล่นบูมันคือใส่อารมณ์ลงไปในนั้นด้วยอารมณ์ของตัวละครมันก็เลยทำให้แบบเหนื่อยแบบดับเบิลอ่ะมันเลยแบบเฮ้ยเจอหน้ากันก็คือแบบอีกนิดนึงจะเป็นลมแล้วแต่ก็คือพอรู้สึกว่าพอเห็นผลลัพธ์มันก็เลยรู้สึกว่ามันได้อีกอ่ะมันไปต่อได้อีกใช่เพราะหนูเห็นพี่ฝ้ายซีนบูแล้วหนูไม่กล้าเหนื่อยเลยแบบแต่ว่าน้องไม่สบายด้วยนะน้องแบบเหมือนแบบ
ไม่สบายเป็นแบบเป็นหวัดนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่น้องอ่ะถ่ายแบบต้องถ่ายวิ่งแล้วอยู่ในอากาศร้อนๆอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบนี่ก็ให้ทีมงานเข้าไปดูน้องตลอดว่าแบบน้องไหวไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยคือน้องวิ่งเหมือนไม่เป็นไรเลยก็เลยรู้สึกว่าแบบนี่ป่วยจริงปะเนี่ยอะไรเงี้ยเก่งถ้าตอนที่ถ่ายทำใช่ไหมกี่คำนะให้พูดกี่คำนะมันจะพอมันจะเพียงพอได้ไงหนึ่ง 1 ค ค ำเหนื่อย ำอย่าแพ้เสียงในหัว อ๋อมันเป็นเสียงอันนั้นคือเสียงในหัว เสียงในหัวตอนถ่ายทำ ตอนถ่ายทำ ถูก ตอนที่ออกมาเห็นว่าละครเป็นซีรีส์ออกมาแล้ว หายเหนื่อยได้ปะ ได้ได้ ตอนถ่ายทำคือเหนื่อยถ่ายทำเสร็จแล้วพอซีรีส์เอาละหายเหนื่อย ถูก ถูก ใช่ไหม ใช่ งั้นคำตอบเดียวกัน โอ้ยหายเหนื่อยค่ะหาย หายเหนื่อย ดีใจ สิ่งที่จะให้คุณอลิสานะคะ อยากจะจริงๆอยากจะให้ผ้าเย็น ทำไมปวดหัว แบบแต่ละโลเคชั่นที่ไปอ่ะโอ้โหคุณอลิสาคือมันร้อนมากใช่ไหมแต่ให้ผ้าเย็นดีปะคุณอลิสาคงไม่ใช้หรอกมั้งผ้าเย็นอ่ะ แอร์ไหม ให้อะไรอ่ะ แอร์เถอะ พัดลม ให้อะไรดีอ่ะแล้วถ้าเป็นหนูจะให้อะไร อลิสาเหรอ ใช่ หนูคงจองคอร์สนวดให้อ่ะ เขาดูเครียดตลอดเวลา ใช่ คือต้องแบบ ใช่ ไปผ่อนคลาย ก็คงจะ ซื้อคุกกี้ให้ได้ไหม ตามนั้นแหละค่ะ เดี๋ยวคุกกี้ไงอยากให้กินข้าวเยอะ คุกกี้มันไม่ใช่ข้าว ๆ อยากให้พักผ่อนกินขนมเยอะ แล้วอยากให้อะไรนะ ๆ น้องละลินเหรอคะ ให้อะไรอ่ะ ให้ยาหยอดตา ตาแห้งนะ สิ่งที่จะให้ก็คือจะทำป้ายไว้หน้าห้องละลิน ว่าวัตถุวีนไว วัตถุบินไว อยากให้ เครื่องติดเร็วจริง อยากให้วัตถุวีนไวอันนี้ไม่ใช่แค่ละลินแล้วนะอะตอมด้วย เอามาแปะที่ห้องหนู คือใช่เป็นตัวจริงอ่ะเป็นเอาตัวจริงมาเล่นในละครเขาแสดงสมบทบาทเฉยๆ นั่นแหละมันเป็นแบบเขาบอกว่าอะไรเล่นมาจากชีวิตจริงวัตถุวีนไวเนี่ย วัตถุบินไว ใช่ คิดได้ไงเนี่ย จริงถ้าอยากบอกอะไรกับตัวเองอยากขอบคุณตัวเองที่กล้าทำที่กล้าคิดแล้วก็กล้าที่จะเลือกความสุขที่แบบที่มีกับแฟนๆร่วมกันมันเลยเกิดซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมา ตัวหนูถ้าย้อนกลับไปวันแรกเลยอยากบอกตัวเองว่าขอบคุณเหมือนกัน ดีใจที่ตัวเองตัดสินใจเลือกเส้นทางนี้มาอยู่กับพี่ฝ้าย มันแฮปปี้มากๆดีมากๆแล้วก็ถ้าย้อนกลับไปอีกเป็น10เป็นล้านรอบหนูก็อยากจะมาอยู่กับพี่เขาแล้วก็อยากจะทำงานที่เรารักแบบนี้ต่อไปจนมาถึงวันนี้หนูยังภูมิใจในตัวเองตั้งแต่ day 1 เลยเพราะว่าเราเติบโตมากๆเลยอ่ะแบบว่าคนนั้นคือใครน่ะอย่างเงี้ยดีใจค่ะ เป็นทุกครั้งที่เจอแฟนๆจะขอบคุณแฟนๆทุกครั้งแล้วก็ขอบคุณทุกการมีอยู่ของทุกๆคนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคำติชมขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันไม่ว่าจะเจอเรื่องราวอะไรขอบคุณที่ไม่เคยทิ้งกันไปไหนที่สำคัญขอบคุณที่ชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมรอชมผลงานของพวกเรานะคะแล้วก็ขอให้อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆเชื่อว่าเราไม่เคยมีสักวันที่เราไม่มีกันเลย ส่วนหนูก็
อยากจะขอบคุณเหมือนกันที่ให้ความรักหนูอย่างเต็มที่มากๆดีมากๆแล้วก็ให้โอกาสตัวหนูได้ลองทำอะไรใหม่ๆได้ลองพิสูจน์ตัวเองใหม่ๆแล้วก็ชื่นชอบกับสิ่งที่หนูทำนะคะหนูแบบดีใจมากๆทุกคำติชมก็คอยดูคอยเอามาปรับปรุงเอามาแก้ตลอดก็อยากจะอยู่กับทุกคนไปนานๆตลอดไปนะคะบ๊ายบาย